กำลังเที่ยงครับกำลังสีไปเอางัวที่ลามไว้ไม่กินน้ำครับงัวคือสีหิวน้ำแล้วเกือบถึงเวลาที่มันกินปกติชั่วมือครับหมดแล้วครับไปทั้งเราหมดแล้วครับช่วงเสาร์ก็ลงมาลามข้างล่างช่วงเที่ยงก็ไปกินน้ำหาเล่มน้ำเราครับหญ้ายังมีพ่อในเล่มอยู่ครับเพราะว่าพวกท่านนี่แห้งแรงปันใดครับเพราะมีหญ้าโป่งหญ้าน้ำหมอกอยู่ครับบรรยากาศเกี่ยวเขาแล้วเกือบจะพ่อเดือนแล้วครับอากาศแห้งแรงลม